ไม่ว่าจะแพร่งไหนมันก็ยังคงหลอนอยู่ในใจของทุกคนเสมอเฮ้ยสัปเหร่อมึงยังไม่ทักพวกกูเลยไงวะฮะเฮียเกือบไปแล้วไอ้มึงแล้วถ้ากูตายไปนะกูจะกลับมาหลอกไอ้คนนอนกลางอย่างแม่งคนแรกเลยเราไม่สามารถโหลดพระศพลงใต้เครื่องได้เพราะท่านเป็นกษัตริย์วิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้เรามาพบกับแอนโทโลจีฟิล์มในตำนานของไทยกับสี่แพร่งบอกเลยว่าเป็นหนังรวมเรื่องสั้นที่โคตรชอบแอบอยากให้ทำอีกเพราะว่าติ่งมากสมัยหนังเข้าลงใหม่ๆผมน่าจะซักมอต้นมอปลายจำได้ว่าอยากดูมากแต่คือสมัยนั้นเราก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองไงตามอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีหรอกโรงหนังจะดูหนังในโรงเรื่องไหนสักทีฉันก็ต้องนั่งรถไฟไปเข้าเมือง1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นผมก็เลยพลาดไม่ได้ดูในโรงทั้ง4แพร่งแล้วก็5แพร่งเลยได้แต่รออยู่บ้านไปเดินตามตลาดนัดคลองถมมองตามร้านขายซีดีซื้อแผ่นมาดูและเอาจริงตอนนั้นที่ผมคิดว่าไอ้ที่ซื้อแผ่นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นแผ่นก๊อปคือสมัยก่อนมันยังไม่ได้มีใครตระหนักอะไรเรื่องแบบนี้เยอะเนาะบอกตามตรงว่าตอนนั้นก็เด็กด้วยไม่ได้รู้เรื่องรู้เล่าอะไรกับเขาเลยจริงๆ4แพร่งไม่ใช่หนังสยองขวัญไทยเรื่องแรกที่เป็นแอนโทโลจีก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องผี3 บาทเมื่อปี44แล้วก็เรื่องหลอนที่เป็นการรวมผี4 ภาคเมื่อปี46ก็ทุกคนลองไปหาดูกันได้นะครับเห็นแล้วก็นึกถึงบรรยากาศความสยองเก่าๆเนาะจะบอกอย่างหนึ่งคือส่วนตัวผมเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าไม่ค่อยถูกจริตกับคอมเมดี้เฮอร์เรอร์สักเท่าไหร่แต่กับ4แพร่งตอนคนกลางมันไม่ได้ดูคอมเมดี้จ๋าขนาดนั้นผมเลยรู้สึกชอบเพราะมันกลมกล่อมส่วนถ้าถามว่าชอบตอนไหนมากที่สุดบอกเลยว่าตอนเที่ยวบิน224เพราะพล็อตมันแบบว่าเฮ้ยตอนนั้นไม่เคยเห็นหนังผีเรื่องไหนที่มันพล็อตหน้าตาแบบเนี้ยแล้วมันเล่นกับบรรยากาศความกดดันได้ดีมากๆพูดถึงบรรยากาศความกดดันตอนเหงานี่ก็ชอบเป็นการเปิดเรื่องมาได้แบบโคตรที่จะหลอนประสาทยันสั่งตายก็สนุกมีความสแลชเชอร์เบาๆมีความเป็น Final Destination เข้ามาผสมถึงจะไม่ชอบผี CG เท่าไหร่ก็ตามปรากฏว่าฉันชอบทุกตอนเลยสรุป I Love 4 แพร่งและคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่รู้สึกเหมือนผมภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่24 เมษายนปี2551คือ17 ปีมาแล้วนั่นเองไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้นะรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านมาไม่กี่ปีเองตอนเหงาหรือ Happiness กำกับโดยพี่ยงยุทธทองกองทุนตอนยันสั่งตายหรือ Tit for Tat กำกับโดยพี่ประวินภูริจิตปัญญาตอนคนกลางหรือ In the Middle กำกับโดยพี่บรรจงปิสันธนกูลและตอนสุดท้ายกับเที่ยวบิน224หรือ The Last Flight กำกับโดยพี่โอภาคภูมิวงศ์ภูมิตอนเหงาหรือ Happiness เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของปิ่นหญิงสาวที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์จนทำให้เธอต้องใส่เฟือกแล้วก็อุดอู้อยู่แต่ในห้องแต่แล้วการมาถึงของข้อความจากชายปริศนาก็ทำให้หัวใจที่เดียวดายของเธอเริ่มกลับมาเต้นแรงขึ้นอีกครั้งยันสั่งตายหรือ Tit for Tat เป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กเปรถที่ไปรุมแกล้งหงิดลูกชายของสัปเหร่อเป็นที่มาของยันประหลาดซึ่งเอามาใช้แก้แค้นพวกเขาเหล่านี้คนกลางหรือ In the Middle เป็นเรื่องราวของแก๊งเพื่อน4 คนที่ออกไปตั้งแคมป์กลางป่าทั้งหมดเนี่ยเกี่ยงกันที่จะนอนริมเพราะเชื่อว่าคนนอนริมจะเจอผีหลอกแต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดผิดมหันต์เที่ยวบิน224หรือ The Last Flight เรื่องราวของพิมพ์แอร์ประจำสายการบินหนึ่งที่ต้องขึ้นไฟลท์พิเศษเพื่อถวายการรับใช้แด่เจ้าหญิงโซเฟียปมบางอย่างระหว่างเธอกับเจ้าหญิงเนี่ยทำให้บรรยากาศบนเครื่องเต็มไปด้วยความอึดอัดและหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหญิงก็เกิดสิ้นพระชนม์กระทันหันและคนที่ต้องทำหน้าที่ดูแลพระศพกลับประเทศนั้นก็คือพิมพ์แค่เรื่องย่อแต่ละตอนนี่คือน่าดูมากๆแล้วแน่นอนใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์เหมือนยังเคยเริ่มกันที่ต้นไอเดียจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยเกิดจากการที่พี่โอหนึ่งในผู้กำกับฟังเรื่องสั้นเรื่องนึงแล้วก็แบบชอบมากๆจนอยากเอามาทำเป็นหนังแต่ด้วยสตอรี่แล้วมันน่าจะเป็นได้แค่หนังสั้นก็เลยเกิดไอเดียชวนคนอื่นมาทำหนังสั้นกันคนละเรื่องไปเลยให้มันกลายเป็นหนังยาวจนเกิดหนังเรื่อง4 แพร่งขึ้นมาขอเริ่มที่ตอนเหงาพี่ยงยุทธเขาตั้งใจที่จะเล่าเรื่องที่มันใกล้ตัวเรามากๆแล้วก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนแน่นอนสมัยนั้นโทรศัพท์มือถือทุกคนต้องมีอาจจะไม่ถึงขั้นแบบเรียลไทม์เหมือนไลน์สมัยนี้แต่ SMS เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นที่เราคุ้นเคยพี่ยงยุทธเขาก็เลยหยิบเอาอิเลเมนต์ตรงเนี้ยมาใส่เป็นเมนธีมของเรื่องอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนภาพจำของตอนเหงาก็คือโลเคชันตึกของห้องที่ตัวละครปิ่นอยู่ซึ่งเป็นตึกเก่าใจกลางเยาวราชแล้วมันตั้งอยู่ตรงหัวมุม4 แยกพอดีเป๊ะๆสื่อถึงธีมของเรื่องได้แบบชัดเจนสุดๆซึ่งทั้งหมดที่เป็นวิชวลของห้องปิ่นเขาเซตขึ้นมาถ่ายทำในสตูดิโอแต่ตรงถนนตรงระเบียงนอกห้องตรงทางเดินเนี่ยคือสภาพจริงของตึกที่แบบน่ากลัวมากๆและอีกอย่างที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือการแสดงของพี่เอ๋ไม่มีบทพูดเลยแม้แต่นิดเดียว
แต่สื่อได้ชัดมากอารมณ์สีหน้าแววตาจะบอกว่าไอ้โทรศัพท์ที่เราเห็นพี่เอกเขามองเนี่ยตอนที่แสดงอ่ะมันเป็นแบล็กสกรีนเป็นดำๆเปล่าๆเลยคือไม่มีข้อความอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นพี่เอกก็ต้องอิเมจินเองล้วนๆจากบทซึ่งพอตัดต่อเสร็จออกมาปุ๊บปรากฏข้อความที่อยู่ในหนังมันเปลี่ยนมันไม่เหมือนในบทพี่ยงยุทธเขาก็บอกว่าพอทุกอย่างมันเสร็จเนี่ยปรากฏว่าหนังมันยาวไปก็เลยมีการตัดบางส่วนออกแต่พอตัดปุ๊บปรากฏว่าไอ้เมสเสจที่มันขึ้นในหนังเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยคอนเนคกันเท่าไหร่มันดูสเปะสปะทำแม่งเขาก็เลยปรับเมสเสจตรงนั้นนิดนึงให้มันเข้ากับเนื้อเรื่องมากขึ้นก็เป็นที่มาที่มันไม่ตรงกับบทเนาะอีกอย่างที่อยากชวนดูก็คือฉากนี้ฉากเกิดอุบัติเหตุผมไปดูเบื้องหลังมาเนี่ยคือเขาถ่ายกันเทคเดียวแต่เป็นการชนที่แบบชนจริงๆอะรู้สึกว่าน่าจะเป็นพี่สตันท์แมนมั้งที่อยู่ในรถซึ่งผมก็ไม่รู้เนาะว่าเขาไปเซฟกันอีท่าไหนยังไงแต่เห็นเบื้องหลังแล้วแบบแอบตกใจนิดนึงถ้าผมเป็นสตันท์แมนคนนั้นก็คงวิวเหมือนกันแหละทีนี้มาถึงยันสั่งตายพี่ก๊อฟเนี่ยบอกว่ามีที่มาจากการ์ตูนของพี่เอกสิทธิ์ไทยรัฐเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าอย่าอ่านชะตาจะขาดซึ่งส่วนตัวผมยังไม่ได้อ่านแต่จากที่หาข้อมูลมาเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่ามันจิตกว่ามากๆความต่างคือเรื่องของความโหดและในการ์ตูนเนี่ยตัวละครในเรื่องจะเป็นแก๊งผู้ชายหมดเลยแล้วก็ไม่มีการสำนึกผิดอะไรใดๆเลยจะพูดง่ายๆก็คือสมควรโดนแต่ในหนังพี่ก๊อฟเขาก็มีการปรับบทเนาะปรับตัวละครให้มันมีความเป็น humanity มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นมีมนุษยธรรมมากขึ้นที่มันจะมีตอนสุดท้ายที่เดี่ยวบอกว่าเราขอโทษแล้วก็เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอีสเตอร์เอ็กปะซีนนี้ก่อนที่พี่บอลจะโดนเผาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีต้นฉบับการ์ตูนเรื่องนี้กองอยู่ก่อนที่ไฟจะลุกทุกคนลองสังเกตดูมาถึงตอนคนกลางพี่โต้งบอกว่าได้ไอเดียมาจากตอนที่ไปเที่ยวกับเพื่อน3คนก็เหมือนในหนังเลยแย่งกันนอนกลางเพราะว่ากลัวผีหลอกพี่โต้งก็เลยบอกว่าถ้ากูตายนะกูจะมาหลอกไอ้คนนอนกลางอยู่นั่นแหละแล้วจากนั้นไอเดียก็ปิ๊งเข้ามาเลยแกก็เลยจดไว้ในสมุดของแกเป็นประโยคที่มีทั้งความน่ากลัวแล้วก็มีทั้งความตลกคอมเมดี้ในขณะเดียวกันซึ่งทุกคนบอกว่าซีนที่ยากที่สุดคือซีนล่องแก่งที่เราเห็นไม่กี่นาทีตอนนั้นเขาไปถ่ายกันที่เชียงใหม่อากาศคือ20องศาแล้วก็ต้องลงน้ำได้หลายเทคมากๆจนพี่ฟอยป่วยมาถึงตอนเที่ยวบิน224สารภาพเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาไปถ่ายกันบนเครื่องบินจริงๆแต่ปรากฏว่าเขาสร้างขึ้นมาถ่ายทันโดยเฉพาะเท่าที่รู้เนี่ยพี่โอบอกว่ามีถ่ายแค่6คิวมั้งคือใช้เวลาถ่ายแค่6วันต้องเสร็จทุกอย่างจำกัดมากจากบทสัมภาษณ์พี่โอบอกว่ากลัวพี่พลอยจะไม่รับเล่นตอนแรกเพราะว่าตอนนั้นมีปัญหากับ GDS นิดหน่อยซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเนาะจำไม่ได้เหมือนกันแต่บอกเลยว่าพี่พลอยเนี่ยสุดๆจริงๆผมชอบมันตั้งแต่เรื่องรักแห่งสยามละยังบุปผาราตรีเนี่ยตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นพี่พลอยเหมือนกันไม่รู้เอาจริงเมื่อก่อนเนี่ยเวลาดูหนังเรื่องไหนสักเรื่องผมจะคิดว่าการแสดงเนี่ยมันง่ายซึ่งเป็นความคิดที่ผิดเนาะตอนนั้นไม่รู้ไงพอโตขึ้นเริ่มได้ดูเบื้องหลังได้เห็นอะไรอย่างงี้มากขึ้นก็แบบแม่งยากกว่าโคตรยากเลยพอหน้าเซตเนี่ยมันไม่มีเสียงอะไรมาบิ้วเลยนะในหนังที่ผมคิดว่ามันง่ายตอนนั้นเพราะผมคิดว่าของจริงเขาเปิดซาวด์ประกอบแล้วก็ให้เราแสดงคือมันบิ้วอารมณ์เราได้ไงแต่หน้าเซตแบบเงียบกริบก็เลยเข้าใจแล้วว่ามันยากอีกคนที่ชอบนอกจากพี่พลอยเนี่ยก็คือคนนี้ผมไม่กล้าอ่านชื่อเขาผมก็อ่านผิดเอาเป็นว่าขึ้นชื่อให้แล้วกันคือแค่ตอนที่ยังไม่ได้เป็นผีก็รับรู้ได้ถึงความน่ากลัวมวลอะไรบางอย่างที่มันแบบทำมึนพลังบางอย่างที่มันส่งออกมาจากแววตาคือชอบมากๆและส่วนตัวผมรู้สึกว่าตอนสุดท้ายเนี่ยปิดจบได้หลอนแล้วก็ Impact ทั้งพล็อตจังหวะโลเคชั่นความกดดันหนีไปไหนไม่ได้อีกกัปตันที่อยู่ด้วยก็ไม่เข้าใจเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชอบตอนนี้มากที่สุดในบรรดา4แพร่งเลยทีนี้ทุกแพร่งเนี่ยมันจะมีคอนเนคชันเล็กๆจุดเชื่อมระหว่างแต่ละตอนแล้วก็จะมีหลายซีนที่มันสื่อถึงธีมของเรื่องคือคำว่า4แพร่งเอาเลข4ก่อนความเชื่อเรื่องเลข4เนี่ยของจีนเขาจะบอกว่าเป็นเลขอัปมงคลเพราะว่ามันออกเสียงคล้ายกับคำว่าตายทางเกาหลีก็เชื่อแบบเดียวกันมันพ้องเสียงกับคำว่าตายตามตัวอักษรฮันจาก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละศาสตร์ไปเนาะส่วนคำว่าแพร่งเนี่ยมันแปลว่าทางแยกที่อยู่บนบกถ้าเป็นในน้ำเราจะเรียกว่าแพรกความเชื่อที่คนไทยเราน่าจะได้ยินบ่อยที่สุดก็คือทาง3แพร่งไทยเราเชื่อว่าเป็นทางผีผ่านเป็นจุดตัดระหว่างโลกคนเป็นแล้วก็โลกคนตายมาเริ่มที่ตอนเหงามันจะมีซีนหนึ่งที่ปิ่นนั่งเล่นคอมอยู่พยายามหาเบาะแสของคนที่ SMS มาหาและบนหน้าจอมันก็จะมีข่าวหัวข้อว่าเจ้าหญิงโซเฟียแห่งรัฐวานิสถานสวรรคตแล้วที่ภูเก็ตเมื่อค่ำวานนี้อย่างไม่ทราบสาเหตุซึ่งก็คือเจ้าหญิงในเรื่องเที่ยวบิน224นั่นเองส่วนเหตุผลที่ผีมาตามปิ่นนั้นก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับตอนยันสั่งตายคือถ้าใครสบตาคนตายชะตาจะขาดแล้วก็มีอันเป็นไปหลายคนบ่นเหมือนกันว่าอีผีตอนนี้เห็นแก่ตัวไม่มีความมีเหตุเป็นผลเลยอยู่ๆมึงสบตาเขาชอบเขามาเอาไปเลยก็ก็นั่นแหละ และความเป็นเลข4ที่สื่อของธีมของเรื่องเนี่ยอย่างแรกโลเคชั่นไอตึกที่ปิ่นอยู่มันอยู่หัวมุมถนนพอดีเป็นทาง4แพร่งพอดีเป๊ะและอุบัติเหตุที่ทำให้ปิ่นขาหักเนี่ยก็เกิดตรงแยกนี่แหละ
แล้วก็ผมจะมาชวนดูตรงนี้ซีนลดความถ้าเรามองดีๆปิ่นจะติดเข็มกลัดเลข4พี่ยงยุทธบอกว่าเป็นครบรอบ4ปีของบริษัทที่ปิ่นทำงานอยู่เป็นตัวเลขที่พี่เขาตั้งใจซ่อนเอาไว้แล้วก็ตอนตกตึกที่โทรศัพท์มันร่วงลงมาหน้าจอมันเป็นเวลา 4:21 นาทีก่อนที่เครื่องมันจะดับไปก็เป็นสิ่งที่พี่ยงยุทธตั้งใจซ่อนเอาไว้เช่นกันทีนี้ยันสั่งตายซีนเปิดเรื่องที่ถนนมันตัดกันไปมาเป็นเส้นใหญ่ๆกลายเป็นทาง4แพร่งพี่ก๊อฟเขาบอกว่าตั้งใจให้ถนนแต่ละเส้นที่มันทอดผ่านสลับไปมาแบบงงๆเนี่ยเป็นภาพแทนของสภาพปัญหาของสังคมไทยก็จะมีทั้งที่เรามองเห็นได้ชัดมีทั้งที่ซุกซ่อนอยู่หรือมีทั้งที่ถูกปัญหาอื่นทับถมกันไปเป็นชั้นๆแล้วก็ซีนนี้ที่ตัวละครพากันไปอยู่ที่ทางเดินของตึกนึงจะเห็นตรงนี้นะครับว่าเลขห้องตรงเนี้ยมันคือ44/224ก็เป็นเลขที่สื่อของธีมของเรื่องนะครับแล้วก็เลข224ก็เป็นเลขที่เชื่อมกับเที่ยวบินตอน The Last Flight คนกลางชัดเจนว่าเลข4คือตัวละคร4คนแล้วมันก็จะไปเชื่อมเที่ยวบิน224อีกคือตอนที่พิมพ์ต้องไปขึ้นไฟล์เดียวกันกับเจ้าหญิงโซเฟียปรากฏว่าแอร์อีกคนหนึ่งที่ชื่อตุ้ยเนี่ยมาไม่ได้เพราะว่าน้องชายชื่อเต๋อจมน้ำเสียชีวิตเมื่อคืนที่เชียงใหม่ชื่อเที่ยวบิน224ก็สื่อถึงธีมของเรื่องเนาะ2เลขหน้าบวกกันได้4เลขหลังก็เลข4ฉากที่เอากุ้งออกก็เอาออก4ตัวฉากที่ขนพระศพขึ้นเครื่องก็มี4คนที่แบกอยู่อย่างตัวเครื่องบินน่ะมองดูก็เหมือนทาง4แพร่งดีๆนี่เองอีกซีนนึงตอนที่ตัวละครพิมพ์ดูข่าวการสิ้นพระชนของเจ้าหญิงจะเห็นว่ามันจะมีข่าวที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับเขียนว่าวันนี้เกิดอุบัติเหตุสลดกลุ่มนักเรียนอาชีวะประวินสิทธิเทคโนโลยีเสียชีวิต5รายบาดเจ็บสาหัส1รายมันก็คือข่าวของตัวละครในยันสั่งตายนั่นเองนี่ก็เป็นสิ่งที่แฝงเอาไว้ถึงจุดเชื่อมโยงคอนเนคชั่นแล้วก็ธีมของเรื่องที่ผมเอามาให้ดูกันถ้าใครเห็นอะไรมากกว่านี้สามารถเมนแชร์กันได้นะครับแล้วก็ทาง GDS เขาลง Deleted Scene เอาไว้แล้วของแต่ละตอนทุกคนลองเซิร์ชไปดูกันได้ขอเริ่มโดยแพร่งแรกคือตอนเหงาหรือ happiness เอาจริงๆชอบตั้งแต่ไตเติ้ลเปิดเรื่องเลยนะมีความเป็นเลือดแปะหยดเปิดมาเราก็จะได้เห็นปิ่นกำลังยืนพิมพ์ SMS ส่งหาเพื่อนอยู่ว่าเหงามองออกไปข้างนอกก็เป็นทาง4แพร่งตามธีมเรื่องซึ่งบริเวณที่เธออยู่เนี่ยเป็นจุดตัดพอดีเสมือนอยู่ระหว่างกลางของโลกคนเป็นกับโลกคนตายและเราก็จะเห็นภาพมุมมองของฝั่งตรงข้ามนะครับที่สาดมาทำให้เราเห็นตัวละครปิ่นขอชวนดูตรงนี้นิดนึงคือช็อตที่เห็นมุมแบบนี้เนี่ยเขาไปตั้งกล้องกันที่ตึกอีกฝั่งนึงแล้วก็ต้องแบบอยู่บนดาดฟ้าอยู่บนกันศาสตร์เงี้ยก็เห็นความพยายามเนาะกว่าจะได้ช็อตสวยๆมาให้เราได้ดูกันก็จากนั้นหนังก็จะทำให้เราได้รู้ว่าสถานะทางการเงินของปิ่นเนี่ยในตอนนั้นไม่ค่อยดีนักมีบินค้างค่าโทรศัพท์มาแบบ3เดือนละไหนจะค่าบัตรอีกนู่นนี่ค่าห้องก็ค้างเขาไว้ปิ่นก็ SMS คุยกับเพื่อนชื่อมุกที่กำลังไปเที่ยวอยู่เชียงรายคือเพื่อนสนิทนั่นแหละเพราะว่ามีรูปคู่ของทั้งสองอยู่บนผนังแต่เราก็ไม่รู้ว่ามุกเนี่ยปกติอยู่กับปิ่นหรือเปล่าชีวิตประจำวันของปิ่นที่เราได้เห็นก็คือตรงกับชื่อตอนมากๆมันเหงาถ้าขาไม่หักเนี่ยก็เหงาจะตายอยู่แล้วนี่ขาหักอีกออกไปไหนก็ลำบากแถมยังตกงานอีกคืนนั้นเนี่ยปิ่นก็กำลังเปิดเว็บหางานจู่ๆมันมี SMS จากเบอร์ปริศนาส่งเข้ามาบอกว่าอยากรู้จักตอนแรกเธอก็งงๆไม่ได้สนใจอะไรจนข้อความมันมาอีกแค่อยากคุยด้วยใจร้ายจังเนี่ยออกลูกตื้อตอนนั้นปรากฏเน็ตเสียพอดีปิ่นก็เลยจำใจลองคุยดูสิใครวะเนี่ยนั่นทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้เริ่มต้นขึ้นตอนแรกปิ่นก็ไม่ได้สนใจหรอกสักพักเริ่มเฝ้ารอมายังว่าไม่เห็นมีแจ้งเตือนข้อความเลยคือเธอพยายามจะโทรนะแต่โทรไปก็ไม่ติดแล้วก็พยายามชวนอีกฝ่ายเล่น M แต่อีกคนเนี่ยบอกว่าผมไม่มีคอมพิวเตอร์ที่ผมอยู่เนี่ยแคบมากๆรุ่นใหม่ๆ Gen Z น่าจะงงไหม M คืออะไรวะมันคือ MSN เป็นโปรแกรมเอาไว้คุยแชทนั่นแหละส่งนั่นนี่วิดีโอคอลได้เหมือนไลน์แต่มันจะมีแค่ในคอมสมัยนั้นเวลาเลิกเรียนเนาะก็จะมานั่งหน้าคอมแหละซึ่งก็จะมองจุดไว้รอคนที่ชอบมันออนแล้วก็จะทักไปอะไรแบบนั้นพูดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนกลับมาเรื่องของเราพอบอกไม่มีคอมที่อยู่ในแคบมากคนดูอย่างเราก็เริ่มละโดยเฉพาะประโยคนี้อยู่คนเดียวมาครบ100 วันแล้วและณจุดนี้นะครับหนังก็ได้บอกกับเราว่าปิ่นเนี่ยประสบอุบัติเหตุกับรถแท็กซี่ใส่เฟือกมาได้3 เดือนคืนนั้นเองฝั่งผู้ชายก็บอกว่าขอดูรูปคุณได้ไหมปิ่นก็เอาวะถ่ายส่งไปเติมแป้งนิดนึงและอีตาผู้ชายก็ส่งรูปกลับมาปรากฏว่ามันก็คือรูปที่เธอส่งไปนั่นแหละปิ่นก็งงแต่ฝั่งนั้นตอบกลับมาว่าดูดีๆผมถ่ายคู่อยู่กับคุณจะบอกว่าตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยจังหวะนี้คือขนลุกเกลียวขึ้นมาเป็นจังหวะที่แบบ
ปิ่นเห็นแบบนั้นก็มองซ้ายมองขวาเนาะพยายามมองรูปก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่าก็เลยไม่คุยต่อดีกว่าอีกวันเธอก็มานั่งหน้าคอมจะหาว่าไอ้เบอร์ที่ SMS มาเนี่ยของใครกันแน่แต่โทรไปก็ไม่ติดเหมือนเดิมเธอก็ไล่ดูไปเรื่อยๆปรากฏว่าไปเจอกระทู้นึงซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นข่าวเจ้าหญิงโซเฟียที่ผมบอกตอนแรกกันเนาะพอเธออ่านกระทู้ก็บอกประมาณว่าไปงานสวดศพ100 วันมาคนนี้แกฆ่าตัวตายพ่อเขาทำใจไม่ได้ก็เลยเอามือถือใส่ลงไปในโลงเพราะว่ากลัวลูกชายแกจะเหงาเท่านั้นแหละปิ่นเริ่มประติดประต่อเรื่องราวเฮ้ยเราคุยกับผู้ชายคนหนึ่งแถมยังบอกอีกว่าอยู่คนเดียวมา100 วันแล้วเธอก็เลยเปิดไปดูรูปที่ผู้ชายคนนั้นส่งกลับมาแล้วก็เพ่งมองดีๆปรากฏว่าทีนี้เห็นแล้วชัดๆเลยว่าเป็นหน้าลางๆของผู้ชายคนหนึ่งซ้อนทับเข้ามาจังหวะนั้นอยู่ๆคอมดับพลึบมือถือสั่นปิ่นตกใจโทรศัพท์หลุดมือล่วงลงไปแล้วก็กระเด็นไปอยู่ใต้เตียงเธอก็ล้มลงไปกองกับพื้นแล้วก็คานพยายามจะเอื้อมมือไปหยิบไม้บรรทัดจะเอามาเขี่ยแต่ปรากฏว่าพอหันกลับมาโทรศัพท์เนี่ยมันออกมาข้างนอกแล้วและเสียงข้อความก็ดังคลืดพอหยิบมาอ่านสิ่งที่เห็นคือข้อความถามว่าคุณกลัวอะไรตอนนี้ปิ่นรู้ได้ทันทีว่ามันไม่ปกติแน่ซึ่งก็มี SMS ตามมาอีกอย่าปิดโทรศัพท์ผมไม่ชอบผมจะผ่านไปแถวนั้นไปหาคุณได้ไหมเธอก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปว่าไม่ได้เดี๋ยวแฟนว่าแต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือคุณอยู่คนเดียวผมดูคุณอยู่แล้วก็คลืดแมสเซจมาอีกผมอยู่หน้าตึกคุณแล้วจังหวะนั้นฉันคิดในใจขออนุญาตหยาบนิดนึงชิบหายแล้ว ปิ่นก็ใจไม่ดีกระดึบไปมองตรงระเบียงมองลงไปถนนตอนแรกมันก็ยังปกติเนาะมีไฟถนนอะไรปรากฏว่าจู่ๆไฟดับพลึบพร้อมข้อความบอกว่าผมกำลังขึ้นไปเป็นจังหวะที่บีบคั้นมากๆตอนดูครั้งแรกที่แบบใจเต้นดุบเป็นการสร้างโมเมนต์ที่ดีมากๆเลยผมชอบมากๆและเราก็จะได้เห็นการที่ไฟตามทางเนี่ยมันค่อยๆดับจากชั้นล่างไล่ขึ้นมาจนถึงหน้าห้องของปิ่นในขณะที่ปิ่นก็ล้มลุกคุกคานไปล็อกประตูหน้าห้องด้วยความกลัวจนไฟมันดับมาถึงในห้องความสว่างเดียวที่มีก็คือแสงจากโทรศัพท์และแล้วผู้ชายคนนั้นก็ปรากฏตัวทำให้ปิ่นตกลงมาจากห้องตัวเองและเสียชีวิตแล้วหนังก็ได้ย้อนให้เราได้เห็นนะครับถึงต้นตอว่าวันที่ผู้ชายคนนั้นฆ่าตัวตายเนี่ยด้วยการวิ่งให้รถชนมันคือรถแท็กซี่คันเดียวกับที่ปิ่นนั่งและเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เธอขาหักซึ่งจุดที่เกิดอุบัติเหตุก็เป็นจุดเดียวกันกับจุดตัดทาง4 แพร่งที่ผมบอกและเป็นบริเวณหน้าห้องเธอเองเป๊ะและก่อนที่ผู้ชายจะเสียชีวิตเนี่ยปรากฏว่าปิ่นได้ไปสบตากับเขาก่อนที่จะหมดสติไปเป็นเหตุให้เขาตามปิ่นมาเพราะว่าจะเรียกว่ารักแรกพบก็ได้เพราะว่าตาคนนี้เพิ่งอกหักมาก็เลยฆ่าตัวตายอีกมุมหนึ่งของความเชื่อเนาะก็คือจิตสุดท้ายคือผู้หญิงคนนี้เพราะฉะนั้นมันผูกจิตกันแล้วก็จะมีอีกเหตุผลเดียวกับตอนยันสั่งตายที่บอกว่าถ้าใครสบตากับคนตายชะตาจะขาดก็เป็นอันจบตอนเหงาหรือ happiness ขอเริ่มด้วยประเด็นเล็กๆแล้วกันคือเฟือกที่มันอยู่กับตัวละครของปิ่นมาทั้งเรื่องเลยจริงๆมันมีหลายประเภทหลายแบบเนาะหลักๆคือเอาไว้ stabilize เป็นการทำให้อวัยวะส่วนนั้นอยู่นิ่งๆประคองกระดูกที่หักแล้วก็ลดอาการปวดของคนไข้ซึ่งแบบเฟือกปูนที่เป็น external stabilization เนี่ยหลักๆมันจะมี2แบบก็คือ slab เฟือกกาบแล้วก็เฟือกรอบ external แปลว่าข้างนอกภายนอกเพราะฉะนั้น external stabilization คือการประคองกระดูกโดยที่อุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ข้างนอกผิวหนังไม่ได้ไปสัมผัสตัวกระดูกโดยตรงทีนี้ slab หรือเฟือกกาบขอเล่าแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะคือเขาจะไม่ได้พันม้วนๆเป็นเฟือกรอบขาม้วนเฟือกเราจะเรียกว่า plaster of Paris คือพอเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็รีดออกมาเนี่ยเราก็จะมาแปะกับคนไข้แล้วก็รอประมาณ 5-10 นาทีมันก็จะแข็งตัวซึ่งก่อนเอาไปจุ่มน้ำเขาก็จะเอามาทับกันเป็นชั้นๆหลายๆชั้นเพื่อให้มันหนาๆเนาะและไอ้แบบ slab เนี่ยปกติแล้วเขาจะพัน elastic bandage ปิดท้ายมันคือไอ้ผ้ายืดๆหลายคนน่าจะเคยใช้ที่เอาไว้พันเวลาปวดกล้ามเนื้อแต่ของปิ่นในเรื่องเนี่ยมองแล้วก็น่าจะเป็นแบบ circular cast เพราะแบบนี้มันจะไม่ได้มี EB พันตอนท้ายเนาะมันก็จะเป็นม้วนเฟือกที่พันรอบเป็น circular รอบขาไปพันวนไปแบบของปิ่นนั่นแหละคือส่วนตัวผมเองก็ไม่เคยใส่เฟือกหรอกแต่คนไข้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่งโคตรคันอยากจะแงะแกะออกมาแล้วก็เกาแทบ 100% คือบอกคันนึกแล้วฉันก็ทรมานแทนจริงก็ขอเน้นย้ำเวลาคันใครใส่เฟือกอยู่ห้ามเอาอะไรไปแย่ไปแงะไปแกะไปเกาเล็ดขาดให้กินแอนตี้ฮิสตามีนยาแก้แพ้ CPM งั้นอะไรก็ว่ากันไปแล้วมันก็จะมีสเปรย์ที่ลดคันโดยเฉพาะเอาไว้ฉีดไปถามร้านขายยาก็ได้อย่าไปหาเอาอะไรไปฉีดเข้าใส่มั่วซั่วเด้ออีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชวนดูคือไอเสียงแมสเสจเข้าติ้งเอาครั้งแรกที่ผีผู้ชายทักมาก่อนมันวางอยู่บนโต๊ะเนาะมันก็จะมีเสียงติ้งใสๆแล้วก็จะมีเสียงคลืดพอมันสั่นอยู่บนโต๊ะตอนแรกเนี่ยปิ่นยังไม่ได้สนใจแล้วก็งงใครวะ
แต่พอเริ่มเปิดใจคุยเริ่มตอบเริ่มมีความรู้สึกชอบเริ่มยิ้มกับข้อความที่อีกคนส่งมาหลังจากนั้นจะสังเกตนะครับว่าเสียงเมสเสจมันจะค่อนข้างมีความใสติ้งติ้งมากกว่าเสียงคลืดบางตอนก็มีแต่เสียงติ้งติ้งระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงติ้งติ้งผสมคลืดที่ออกไปทางน่ากลัวบ้างแต่หลังจากซีนที่ปิ่นรู้แล้วว่ามันไม่ปกตินั้นเสียงแจ้งเตือนมันจะมีความคลืดดังกว่าดังสนั่นแล้วแบบน่ากลัวดังแบบผิดปกติทุกคนลองไปฟังดูคือรู้แหละว่ามันไม่ได้มีอะไรซ่อนไว้หรอกแต่มันสามารถเอามาตีความได้ถึงสิ่งหนึ่งที่จะสะท้อนให้เราได้เห็นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ตอนแรกที่คนเรามีความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยทุกอย่างก็โอเคยิ้มแย้มปกติมีความสุขมีเสียงข้อความเข้าจากอีกคนก็แบบสดใสแต่พอมันถึงจุดที่อีกฝ่ายทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังหรือเราได้รู้ตัวตนจริงๆของอีกฝ่ายว่าไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดไว้แน่นอนความรู้สึกการรับรู้ที่เรามีต่ออีกคนจะเปลี่ยนไปทันทีเทียบแล้วมันก็เหมือนเสียงแจ้งเตือนนั่นแหละที่ตอนแรกโอ้โหรู้สึกดีชอบก็จะมีความแบบติ้งๆใสๆแต่พอรู้แล้วว่าเป็นผีเสียงกรืดดังผิดหูผิดตาน่ากลัวมากอย่างที่เราเห็นตอนท้ายเรื่องเนี่ยคือถ้าตัดความผีออกไปอย่างก่อนหน้านั้นแค่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนเนี่ยก็ยิ้มแก้มปรีละยิ่งอ่านข้อความยิ่งโอ้โหมีความสุขแต่ตอนท้ายที่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนนี่คือแบบร้องไห้แทบจะเคลื่อนโทรศัพท์ทิ้งยังไม่ทันได้อ่านข้อความอะไรเลยก็เพราะว่าอีกฝ่ายไม่ได้เป็นแบบที่ปิ่นคาดหวังไว้ในตอนแรกนั่นเองอันนี้พูดเชิงตีความนะซึ่งในเนื้อเรื่องมันก็ต้องกลัวแหละเนาะผีหลอกทีนี้ถ้าเรามองในแง่ของการไม่มีผีถามว่าเป็นเราจะคุยไหมกับ SMS ของคนแปลกหน้าเนี่ยเราจะไว้ใจได้มากแค่ไหนถ้าเราบอกว่าไอ้ที่มาหาปิ่นตอนท้ายเนี่ยไม่ใช่ผีแต่เป็นพวกสตอกเกอร์โรคจิตล่ะแบบนี้ผมว่าน่ากลัวกว่าผีอีกนะเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตอนนี้สะท้อนให้เราได้เห็นได้คือการระวังตัวจากคนแปลกหน้าโดยเฉพาะคนในโลกออนไลน์มาถึงตอนยันสั่งตายหนังเปิดมาด้วยการกระทำของเด็กแก๊งหนึ่งที่มีผู้ชาย4คนผู้หญิง2คนกลุ่มนี้เนี่ยไปตามรังควานเด็กคนหนึ่งที่ชื่อหงิดเขาเป็นลูกชายของสับปะเหร่อคนหนึ่งที่ไปตามรังควานแบบนี้ก็เพราะว่าหงิดเนี่ยมีส่วนทำให้อาจารย์ในวิทยาลัยจับได้ว่าพวกนี้มีการเสพกันชอช้างเด็กที่เป็นลูกสับปะเหร่อก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกก่อนหน้านี้ก็โดนซ้อมไปแล้วทีนึงที่ห้องเรียนซึ่งหนึ่งในกลุ่มนี้คือพิงค์เนี่ยที่แสดงโดยพี่สายป่านดูจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพวกนี้สักเท่าไหร่แต่ก็ได้แค่ตั้งคำถามไม่ได้ห้ามปรามอะไรไม่ได้แอคชั่นอะไรไอเด็กเปรรถพวกนี้ก็จับหงิดมาที่กระบะหลังเอาจักรยานโยนทิ้งเนาะแล้วก็ซ้อมบนนั้นคือก็จะขู่ให้ลาออกจากโรงเรียนนั่นแหละแต่ปรากฏว่าทำพลาดทำหงิดหลุดมือไปจนหล่นจากรถกลิ้งไปตามถนนและหลังจากนั้นเขาก็กลับมาแก้แค้นด้วยสิ่งที่เรียกว่ายันสั่งตายใครก็ตามที่สบตากับภาพคนตายในยันนี้ชะตาจะขาดทันทีแล้วก็จะมีอันเป็นไปเริ่มต้นด้วยโยที่ดันไปหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดดูแล้วก็ตกใจสะดุดถอยไปใส่เหล็กเส้นก็ไปโดนหลอดเลือดแดงใหญ่แหละพอกระชากออกน้ำแดงก็พุ่งกระจายอีตานี่ก็หัวล้อสะใจไอเดี่ยวโมโหกระชากคอเสื้อขึ้นมาผลักไปหงิดก็ไปกระแทกกับชั้นเหล็กทำให้อีหนังสือเนี่ยล่วงลงมาตรงหน้าซึ่งแม้แต่คนที่สร้างมันมาอย่างหงิดก็ไม่มีทางรอดเขาโดนยันสั่งตายนั้นแล้วก็ทำให้ตกลงมาจากตึกไปเสียบอยู่กับเสาธงแอบนึกถึงเรื่อง999เลยทั้งหมดตกใจทำอะไรไม่ถูกหามโยออกมาก่อนพาไปที่รถแล้วก็ขับออกไปขับไปเลือดมันไหล BP มันก็ดรอปเรื่อยๆและโยนั้นก็ไม่รอดทุกคนก็เลยพยายามตั้งสติพากันขึ้นไปหลบอยู่ที่ระเบียงชั้นบนก็คุยกันว่าแม่งน่าจะโดนเล่นของว่ะเป็นยันสั่งตายที่ใครสบตากับภาพคุณตายที่เอามาทำยันเนี่ยจะมีอันเป็นไปแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยคนนึงในกลุ่มก็ดันไปเจอกระดาษแผ่นนึงแล้วก็เปิดอ่านจากนั้นก็ไม่รอดถูกแอร์หล่นลงมาปั่นกระจุยใบพัดก็กระเด็นออกมาไปโดนอีกคนเดี่ยวกับพี่แว่นเนี่ยตกตึกก็ไม่รอดแต่เดี่ยวนั้นหล่นลงไปบนกองกระดาษพอดีส่วนพิงก็รีบวิ่งตามลงไปก็เห็นว่ามีผีของหงิดกำลังยื่นกระดาษให้เดี่ยวดูอยู่ก่อนที่เดี่ยวจะสำนึกผิดแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจเราขอโทษแต่นั้นก็ไม่ทันแล้วเกิดแก๊สระเบิดขึ้นที่ชั้นบนสะเก็ดไฟหล่นลงมาติดกองกระดาษนับร้อยทำให้เดี่ยวถูกเผาทั้งเป็นพิงเห็นก็รีบหนีไปอยู่ในรถแล้วตำรวจก็เข้ามาช่วยไว้ทันแน่นอนเล่าให้ใครฟังไม่มีใครเชื่อจนตำรวจออกไปดูอีกคดีข้างนอกทำให้พิงต้องอยู่คนเดียวแล้วก็เผชิญหน้ากับวิญญาณของหงิดที่ตามมาเอาชีวิตเธอแต่ปรากฏว่าพิงรอดเพราะเธอนั้นได้จัดการควักลูกตาของตัวเองเพื่อที่จะไม่ได้เห็นยันสั่งตายนั่นก็เป็นอันจบตอนยันสั่งตายตอนนี้จะมีความแบบสแลชเชอร์หนีตายไวๆหน่อยไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมีความไฟนอลนิดๆขอพูดถึงชื่อเรื่องก่อนภาษาอังกฤษมันคือ tit for tat มันหมายถึงวิธีการตอบโต้กลับแบบตาต่อตาฟันต่อฟันตาต่อตาฟันต่อฟันคือการที่เราตอบโต้หรือเป็นการลงโทษที่มันทัดเทียมกับความผิดที่ได้กระทำขึ้นเช่นถูกทำให้เสียขาอีกคนทำก็ต้องโดนตัดขาตามอะไรทำนองนั้นซึ่งก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่ใช้ในประมวลกฎหมายสมัยก่อนเนาะแล้วมันก็ตรงกับเหตุการณ์ในเรื่องมากทำเข้าไว้แบบไหนก็โดนกลับกันแบบนั้นแต่ละคนคือเละเป็นโจ๊ก
ซึ่งตอนนี้มาสะท้อนปัญหาสังคมออกมาได้อย่างชัดเจนอย่างซีนที่ผมเคยพูดไปแล้วตอนเปิดเรื่องที่เป็น Extreme Long Shot ของถนนที่มันไขว้กันไปมาซ้อนทับกันไปมาสื่อถึงปัญหาต่างๆในสังคมที่บางประเด็นเราเห็นได้ชัดเจนบางประเด็นถูกบดบังไปด้วยปัญหาอย่างบางประเด็นถูกคนที่มีอำนาจซ่อนมันเอาไว้เหมือนอย่างแก๊งเด็กในเรื่องนี่แหละคือไม่ว่าจะทำอะไรผิดเสพยาทำร้ายร่างกายคนอื่นยังไงก็ยังมีผู้มีอำนาจคือพ่อของเดี่ยวเนี่ยช่วยเอาไว้ตลอดไม่เคยโดนอะไรเลยซึ่งการใช้อำนาจในทางที่ผิดของพ่อนี้ก็ส่งต่อมายังลูกชายเช่นกันคือการบงการเพื่อนในกลุ่มใช้อำนาจครอบหัวแล้วก็ไปกระทำกับลูกสับปะเลออย่างหงิดนอกจากการใช้อำนาจแล้วยังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการใช้สารเสพติดการเล่นการพนันการกลั่นแกล้งกันในสถานศึกษาและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายส่วนเรื่อง CG ที่คนบ่นกันเนี่ยว่าแบบดูไม่สมจริงนู่นนั่นนี่ถ้าเราลองมองมันในแง่ของการตีความเนาะอาจจะสื่อถึงความบิดเบี้ยวแล้วก็ความเกินจริงของผลกระทบทางจิตใจที่เหยื่อจากการกระทำเหล่านี้ได้รับมาทั้งหมดทั้งมวลว่ามันมากมายขนาดไหนมากเกินคนทั่วไปจะรับไหวขนาดไหนแน่นอนถ้าข่าวออกว่าหงิดที่เป็นเหยื่อเนี่ยถูกกระทำขนาดนี้สิ่งแรกที่คนฟังข่าวจะคิดก็คือเฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ยขนาดนั้นเลยเหรอวะคือมันเกินวิสัยที่เราจะคิดว่ามนุษย์จะกระทำต่อกันได้นั่นเองทีนี้ตัวละครแต่ละตัวอาจมองได้ว่าเป็นภาพแทนด้านมืดของกลุ่มคนในสังคม The Victim ผู้ถูกกระทำคือหงิดผู้กระทำคือไอ้พวกเด็กเปรถพวกนี้มีทั้งคนที่มีอำนาจสูงสุดคือเดี่ยวซึ่งแฝงไปด้วยคนที่มีอำนาจแท้จริงอยู่ก็คือพ่อของเดี่ยวโยเกิร์ตคือคนที่เพิกเฉยต่อความอายุติธรรมตรงหน้าซึ่งก็ถือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดพิงค์เนี่ยยังพอมีความเป็นมนุษย์อยู่บ้างแม้ตัวเองจะเพิกเฉยแต่ก็ออกมาตั้งคำถามถึงจะไม่ได้แอคชั่นทำอะไรต่อก็เถอะซึ่งก็ไม่รู้ว่าการตั้งคำถามของพิงค์นั้นแค่เพราะกลัวเรื่องจะแดงและถูกสาวมาถึงเธอหรือเปล่าในทาง Social Science เนี่ยมันจะมีคำหนึ่งคือ bystander effect หรือ bystander apathy เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างและผู้คนได้แต่ยืนดูในบรรดาหลายสิบคนที่ยืนดูเนี่ยจะมีคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเพียงหยิบมือเท่านั้นยิ่งมีคนเห็นเหตุการณ์มากเท่าไหร่ความช่วยเหลือก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า diffusion of responsibility เป็นการกระจายความรับผิดชอบส่งไปให้คนอื่นที่อยู่ร่วมกันณตรงนั้นเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมอย่างหนึ่งและเอาจริงๆไอ้ the true authority เนี่ยในตอนที่อำนาจถูกพลิกขั้วตอนสุดท้ายนั้นคือหงิดที่ตอนแรกเป็น victim เป็นเหยื่อแต่เลือกที่จะหันหาศาสตร์มืดเพื่อลงโทษในสิ่งที่ระบบหรือโครงสร้างทางสังคมไม่สามารถทำอะไรพวกนั้นได้จะเห็นว่าในแง่ system ระบบหรือโครงสร้างในสังคมเนี่ยที่มันไม่สามารถทำอะไรต่อความอายุติธรรมเหล่านั้นได้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนคนดีๆคนหนึ่งให้กลายเป็นอีกขั้วหนึ่งได้เลยนี่คือตัวอย่างหนึ่งมาถึงแพร่งที่ชื่อว่าคนกลางแพร่งนี้จะเป็นแนวคอมเมดี้เฮอร์เรอร์เนาะซึ่งส่วนตัวอย่างที่บอกผมรู้สึกว่ามันผสานความเป็น2ช่องนี้ได้ลงตัวมากๆเปิดเรื่องมาก็จะมีเพื่อน4คนนอนอยู่ในเต็นท์กลางป่าแล้วก็เล่าเรื่องผีกันเกิดการพูดถึงความเชื่อที่ว่าใครนอนริมเนี่ยจะโดนผีหลอกอิตาชินนี่ก็แบบขอแลกที่ไม่ยอมนอนริมกลัวผีไอ้พวกที่เหลือก็แกล้งไงจนรำคาญก็บอกว่าถ้ากูตายไปนะกูจะกลับมาหลอกไอ้คนนอนกลางในคนแรกทุกคนก็ขำหัวเราะกันหนุกหนานจนเช้ามาก็ไปล่องแก่งกันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตกเรือและน้ำเชี่ยวมากคือทั้งหมดเนี่ยมีเสื้อชูชีพติดตัวหมดเลยว่ายเข้าฝั่งได้แต่ปรากฏว่าเต๋อเนี่ยเสื้อหลุดก็เลยตัดสินใจว่ายน้ำไปช่วยสรุปแล้วจมหายไปแทนอีก3คนรอดเต๋อชินเผือกก็พยายามตะโกนเรียกแต่ก็ไร้เสียงตอบกลับจนเริ่มมืดแล้วก็ไม่เจอทั้งหมดก็เลยเข้ามานอนพักเอาแรงพรุ่งนี้ค่อยหาใหม่แต่คราวนี้เต๋อไม่กล้านอนตรงกลางพอมันเคยพูดเลยว่าถ้ากูตายเนี่ยกูจะมาหลอกคนนอนกลางคนแรกเลยเป็นการเซตคอนดิชันที่แบบน่ากลัวมากชินกับเต๋อเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวและเริ่มใจไม่ดีแต่อีตาเผือกเนี่ยเหมือนจะไม่เชื่อก็หันไปด่าชินขออนุญาตนะโหยพ่อมึงสิตายมันยังไม่ตายเว้ยเต๋อก็เลยบอกถ้ามึงไม่กลัวมึงก็มานอนกลางเองดิและหนังก็คัดทูไปเผยให้เห็นกลวิธีที่หลีกเลี่ยงการโดนผีหลอกคือนอนเป็น3เหลี่ยมแม่งเลยตอนนั้นอยู่ๆเต๋อเนี่ยก็ได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนาดังเข้ามาดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดก็เลยลุกขึ้นนั่งมองแล้วก็ถามว่าใช่ปะวะจากนั้นซิปก็ค่อยๆลูดเปิดออกเห็นโผล่หน้ามาในสภาพที่ยังดูปกติแต่ว่าตัวเปียกๆหน่อย3คนนี้ก็ดีใจเฮ้ยยังไม่ตายแต่ถามอะไรไปก็ไม่ตอบบอกแค่ว่ากูหนาววะแต่เผือกเนี่ยดีใจมากเพื่อนกลับมาแล้วแต่ชินกับเต๋อเนี่ยเริ่มรู้สึกแปลกๆคืนนั้นนอนไปก็ระแวงไปอีตาเต๋อก็เลยออกไปนอกเต็นท์เผือกก็เลยไปด้วยเหลือแต่ชินเต๋อก็ถามว่ามึงว่ามันแปลกปะวะคนอะไรจมน้ำไปตั้งนานแล้วไม่เป็นอะไรเลยพี่เผือกนี่ก็บอกไม่เป็นไรก็ดีแล้วจะไปแช่งมันทำไมเนี่ยคือไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยพี่ชินที่อยู่ในเต็นท์ก็ได้ยินเสียงอีกคนไอก็เลยลุกไปดู
ปรากฏว่าเลือดมันค่อยๆไหลออกมาจากหัวชินนี่ก็แบบเฮ้ยเป็นไรวะแต่พอพลิกตัวมาคือหน้าเป็นศพไปละและนี่คือสิ่งที่ชินฝันตื่นมาก็เลยรีบวิ่งออกจากเต็นท์มาหาทุกคนแล้วก็เริ่มคุยกันคือชินกับเต๋ออย่างที่บอกมันตายไปแล้วแน่ๆแต่เผือกเนี่ยบอกว่าพวกมึงคิดมากอย่างนั้นอย่างนี้เต๋อมันก็เลยตัดบทกูไปเยี่ยวดีกว่าและทันใดนั้นอีตาพี่ก็เดินออกมาจากเต็นท์บอกว่ากูไปด้วยมาเรื่องแล้วเต๋อฉันทั้งคู่ก็เดินกันไปคือยังไงก็ผีแน่ๆแต่เนี่ยมีน้ำไหลออกมาตามตัวเต็มไปหมดอีตาพี่เต๋อนี่ก็พยายามใจดีสู้เสือหันไปบอกว่ามึงนี่เหงื่อเยอะดูเหมือนกันนะ ตอนดูคือแบบก็ระหว่างนั้นจู่ๆศพของก็ลอยขึ้นมาเหนือน้ำเต๋อก็ตกใจหันไปบอกมึงดูนี่แล้วก็วิ่งไปเลยที่เต็นท์เข้ามาก็บอกอีก2คนว่าตายแล้วกูเห็นศพมันพี่เผือกเนี่ยไม่เชื่อแล้วก็บอกนั่นไงมันเดินมาแล้วนะจังหวะนี้จำได้เลยตอนที่ดูครั้งแรกคือแบบเฮ้ยปิดเต็นท์ดูกับเพื่อนเป็นความคอมเมดี้ที่ลุ้นมากๆเต๋อมันก็ย้ำเนาะกูบอกว่ามันตายแล้วกูเห็นศพมันเนี่ยอีตาเผือกที่ไม่เชื่อก็เปิดไปดูพอเห็นสภาพเพื่อนที่เดินมาปุ๊บก็ปิดเลยแล้วก็เชื่อแล้วพี่เต๋อก็บอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับพวกกูเลยมึงตายไปแล้วได้ยินไหมทีนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบลงทั้งหมดก็เลยค่อยๆเปิดหน้าต่างเต็นท์ดูตอนแรกก็ไม่เจออะไรหรอกแต่พอหันมาอีกทีก็เจอมองอยู่ทีนี้ก็วงแตกเต็นท์พังหมดวิ่งกันไปคนละทิศคนละทางเพื่อกับชินเนี่ยวิ่งขึ้นมาบนต้นไม้พี่เต๋อเนี่ยสะดุดกิ่งไม้ล้มแว่นหลุดหายไปก็เลยมองไม่เห็นพยายามควานหาสักพักก็เจอกำลังจะเอื้อมไปหยิบแล้วปรากฏว่ามีคนหยิบตัดหน้าไปก่อนเต๋อก็เฮ้ยใครวะร่างนั้นก็บอกกูเองเผือกแล้วก็ยื่นแว่นให้จะกลัวเหี้ยอะไรเนี่ยเอาแหกตาดูสิเว้ยพอใส่แว่นเท่านั้นแหละปึ้งคือหน้าแอมเหมือนศพเหมือนกันนะน่ากลัวอยู่นะเต๋อก็วิ่งหนีไปเจอชินกับเผือกทั้ง3ก็เลยกลับมาที่เต็นท์ปรากฏว่ามีศพลอยน้ำคว่ำหน้ามาคือมันมีเรือพายอยู่เนาะตอนนี้คือทั้ง3คนเนี่ยต้องเลือกแล้วว่าจะพายออกไปเลยหรือว่ายังไงแต่อยู่ๆเต๋อก็ตะโกนเรียกขึ้นมาบอกว่าจะให้มันมาดูศพมันนี่ไงจะได้รู้ว่ามันตายแล้วก็โผล่มาจริงๆเต๋อก็เลยบอกนี่ไงศพมึงอะเดินไปพลิกร่างที่ลอยติดอยู่ริมฝั่งแล้วก็ได้รู้ความจริงอีกอย่างหนึ่งว่านี่คือศพของตัวเองชินกับเผือกก็ตกใจหันไปเห็นศพอีก2ศพลอยมาก็คือศพพวกเขาเองนั่นแหละปรากฏว่าทั้งหมดเสียชีวิตไปแล้วตอนล่องแก่งคือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกเพิ่งมารู้ตัวตอนที่ไปฉี่กับเต๋อนั่นแหละแล้วก็เห็นร่างคนอื่นลอยมาด้วยก็บอกว่ากูพยายามบอกพวกมึงแล้วเสือกกลัวกันอยู่ได้กูเลยให้พวกมึงมาเห็นเองนี่ไงทีนี้กูยังเป็นเพื่อนมึงอยู่ใช่ไหมจากนั้นก็ปิดจบด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจนี้น่ากลัวอยู่นะก็ขอชวนดูสิ่งแรกคือการช่วยชีวิตคนจมน้ำถ้าเราเป็น3คนนี้เนี่ยวิธีที่ถูกต้องคืออะไรเขาจะมีหลักให้จำได้ง่ายๆเรียกว่าตะโกนโยนยื่นตะโกนก็คือตะโกนเรียกหาคนช่วย call for help โยนคือหาวัตถุอะไรก็ได้ที่มันลอยน้ำโยนไปให้ใกล้คนที่กำลังจมที่สุดให้เขาเกาะเอาไว้ยื่นคือพยายามหาไม้หรืออะไรยาวๆเนี่ยยื่นไปหาให้คนที่กำลังจมเกาะก็คือหลักตะโกนโยนยื่นเนาะทีนี้อย่างในหนังเนี่ยก็อาจจะตะโกนก่อนช่วยด้วยคนจมน้ำเผื่อมีคนแถวนั้นมาช่วยอีกแรงแล้วก็เสื้อชูชีพนี่ลอยน้ำได้มี3คนก็โยนไปให้ใกล้ที่สุดอาจจะโยนไปสัก1หรือ2เผื่อเอาไว้อันนึงแต่คนที่ไม่มีเสื้อชูชีพเนี่ยก็ต้องมั่นใจด้วยนะว่าจะไม่ตกลงไปคนจากนั้นก็หาอะไรยื่นไปให้เขาเกาะตะโกนโยนยื่นแล้วเฮ้ยไม่ได้ว่ะในหนังคือโดดไปช่วยเลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนตามหลักแล้วให้ตะโกนโยนยื่นอย่าโดดลงไปช่วยเด็ดขาดถ้าไม่ได้รับการฝึกที่ดีพอเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียชีวิตตามไปเนี่ยมีสูงมากๆแต่ถ้าจำเป็นต้องโดดลงไปช่วยวิธีที่ถูกจริงๆคือมีเสื้อชูชีพเนี่ยใส่เอาไว้เลยแต่ในหนังพี่กูถอดเลยแล้วค่อยกระโดดลงไปก็ไม่รอดสิคือจะลงใส่ไว้เลยถ้ามีพยายามหาวัตถุอะไรที่มันลอยน้ำติดมือไปด้วยพอว่ายไปถึงคนจมอย่าเพิ่งไปประชิดตัวให้เอาวัตถุที่มันลอยเนี่ยยื่นไปให้เขาเกาะนี่คือวิธีที่เซฟที่สุดจำไว้ว่าตะโกนโยนยื่นห้ามลงถ้าจำเป็นต้องลงอย่าประชิดตัวอันนี้พูดถึงในแง่คนทั่วไปอย่างเรานะอย่างเจ้าหน้าที่ที่เขาได้รับการฝึกเขาเคยเจอเคสหลายเคสอะไรงั้นก็ว่ากันไปแต่เราเนี่ยนี่คือเซฟที่สุดละถ้าจำเป็นต้องลงพอลงไปอย่าประชิดตัวหาอะไรยื่นให้เขาเกาะแต่ถ้าเกิดอยู่ๆเขาตะก่ายมาหาเราเนี่ยตะก่าย ตะก่ายวะเขาตะกายมาหาเราถ้าอยู่ๆเขาตะกายมาหาเราให้เรามุดน้ำดำน้ำหนีแล้วก็ไปโผล่อีกที่หนึ่งไม่งั้นจมแน่ๆพอ100 ทั้ง 100คนที่จมอยู่เนี่ยเขาจะตกใจเขาไม่มีสติหรอกจับอะไรได้เขาตะกุยหมดซึ่งถ้าไม่ได้รับการฝึกที่ดีพอทั้งร่างกายและสตินะก็จะเป็นแบบในเรื่องนี้แหละแถมถอดเสื้อชูชีพก่อนลงอีกไม่รอดและถ้าเป็นเคสที่คนจมเขามีสติอยู่เขาไม่ได้แบบตื่นตระหนกมากว่ายน้ำเป็นแต่แค่หมดแรงอันนี้ก็จะช่วยง่ายหน่อยแต่ถ้าแบบตื่นตระหนกสุดๆ
สติหลุดและจำเป็นต้องลงไปและหาอะไรไปให้เขาเกาะไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะมีท่าหลักๆ3วิธีคือทุกท่าจะเข้าไปทางด้านหลังคนที่จมหมดเลยอย่าเข้าไปข้างหน้าไม่งั้นเขาตะกุยแน่นอนวิธีแรกเข้าไปข้างหลังปุ๊บก็ใช้มือข้างนึงพาดผ่านไหล่ไปแล้วก็ผ่านอกเอื้อมไปจับข้างลำตัวอีกด้านหนึ่งหรือใต้รักแร้อีกฝั่งแล้วก็ใช้มืออีกข้างเนี่ยว่ายช่วยเข้าฝั่งไปวิธีที่2คือจับคางใช้มือ2ข้างเนี่ยจับขากรรไกรของอีกคนแล้วก็ตีขาพยุงเข้าฝั่งไปวิธีที่3คือจับผมแล้วก็ลากไปเลยแต่ใดๆคือทุกวิธีต้องให้จมูกและปากของคนที่เราช่วยเนี่ยลอยเหนือน้ำด้วยนะไม่ใช่ไปถึงชั้นสติเต็มร้อยท่าถูกเป๊ะๆแต่หน้าจุ่มน้ำบุ๋มเงี้ยก็ไม่รอดอย่างที่ผมย้ำไปตอนแรกเนาะทางเลือกหลักๆเลยตะโกนโยนยื่นอันดับแรกก่อนเสมอถึงแม้ว่าคุณจะว่ายน้ำแข็งแค่ไหนมากก็ตามเพราะโอกาสที่จะถูกกดจมตามไปเนี่ยมีสูงมากแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาฝึกกันมาแบบจริงจังเจอเคสแบบนี้เยอะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะเขามีประสบการณ์มาก่อนพอเราเอาร่างอีกคนขึ้นมาบนฝั่งได้ทำไงเช็คเลยว่าเขามีสติไหมถ้ามีสติก็เช็ดตัวทำให้อุ่นเข้าไว้ห่มผ้าอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าไม่มีสติเช็คเพาแล้วเฮ้ยชีพจรไม่มีว่ะให้เราใช้หลัก ABC คือหลัก airway breathing แล้วก็ circulation ปกติถ้าเราไปเจอคนไข้ที่เขาไม่มีชีพจรแต่ไม่ได้เกิดจากการจมน้ำอะไรเงี้ยเจอบนถนนตามสถานที่ต่างๆทั่วไปเขาจะใช้หลัก CAB คือเริ่ม chest compress กดหน้าอกก่อนอันดับแรกแต่การจมน้ำเนี่ยมันต้องเปิด airway ก่อนหรือเปิดทางเดินหายใจก่อนโดยการเอามือหนึ่งกดหน้าผากลงอันนี้คือตัว A เนาะ airway เปิดทางเดินหายใจเอามือหนึ่งกดหน้าผากลงเอานิ้วชี้นิ้วกลางดันคางยกขึ้นตามภาพนี้เลยแล้วก็ทำตัว B ก็คือ breathing เป่าปากก่อนเป่าปากอย่าลืมเลื่อนมือที่กดหน้าผากเนี่ยมาบีบจมูกหน่อยแล้วก็เป่าปากไปครั้งแรกที่เริ่มทำเนี่ยตามไกด์ไลน์แล้วเขาแนะนำให้เป่า 2-5 ครั้งก่อนที่เราจะเริ่มตัว C ก็คือ circulation หรือการกดหน้าอกพอเรากดหน้าอกปุ๊บให้เรากดตำแหน่งนี้เหนือไซฟอยโปรเซสประมาณ2นิ้วมือลองเอามือไล่ไปจากกระดูกที่โครง2ข้างเนี่ยขึ้นไปบรรจบตรงกลางตรงที่มันบุ๋มแล้วก็ทาบขึ้นไป2นิ้วแล้วก็กดตรงจุดนั้นเวลากดให้เอามือประสานกันแบบนี้ตามรูปนี้ผู้ใหญ่กดลึกประมาณ5เซนเด็กจะกดลึกประมาณ1ใน3ของอกความเร็วเอาตามนี้คือ1และ2และ3และ4เป็นจังหวะเท่านี้ไปเรื่อยๆจนครบ30ครั้งแล้วก็สลับมาเปิด airway เป่าปาก2ครั้งจากนั้นก็กลับไปกดหน้าอกต่อ1และ2และ3และ4และ5วนไปเป็นอัตราส่วน30:2ทำเรื่อยๆจนกว่ารถพยาบาลจะมาหรือความช่วยเหลือจะมาแค่ฟังแค่นี้แบบเนี้ยถ้าคนที่แบบไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อนไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันทำยังไงเนี่ยเราฟังแค่นี้เราทำได้ไหมถามจริงถ้าคนไม่เคยฝึกมาก่อนแน่นอนสติหลุดถึงบางคนบอกว่าไม่หลุดฉันมั่นใจฉันจำขั้นตอนได้แต่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยพอเจอเหตุการณ์จริงเกิน 50% มันจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือไม่กล้าที่จะกดหน้าอกแรงกลัวกระดูกหักอะไรพวกนี้แหละคือมีหลายปัจจัยเนาะผมก็เลยมองว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกโรงเรียนต้องสอนไม่เอาทุกโรงเรียนดีกว่าประชาชนทุกคนควรต้องมีความรู้เรื่องนี้เรื่อง Basic Life Support รู้แบบรู้จริงๆได้ลองทำจริงๆจะกับหุ่นกับอะไรก็ตามขอให้ได้ลองพอถ้าเจอเหตุการณ์จริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอย่างตอนผมเรียนม.ปลายไม่มีการสอนเรื่องพวกนี้เลยเว้ยผมไม่รู้อะไรเรื่องพวกนี้เลยก็อย่างที่บอกเนาะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนควรรู้นอกจากควรรู้แล้วควรฝึกด้วยความรู้สึกจริงที่ได้ลองกดกับหุ่นจำลองอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆกดหน้าอกเนี่ยเหนื่อยมากนะฟังดูเหมือนง่ายแต่แบบโคตรเหนื่อยถ้ากดแบบขอไปทีเนี่ยมันไม่เหนื่อยหรอกแต่เนี่ยคือชีวิตคนมันต้องกดให้ได้ประสิทธิภาพแล้วแม่งเหนื่อยมากผมจำได้เลยตอนอยู่ ICU เนี่ยตอนนั้นอยู่ ICU เด็กไงแรกๆก็มีความคิดที่ว่าเด็กมันอายุไม่ถึง18เนี่ยน้ำหนักไม่ได้เยอะมากก็คงไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกมั้งแต่เอาจริงๆแบบโอ้เหนื่อยมากสุดๆแล้วก็ย้อนนึกไปถึงถ้าเป็นวอร์ดอดัลต์เคสคนไข้ที่แบบน้ำหนักเยอะๆเนี่ยไม่อยากจะนึกถึงเลยก็ขอสรุปสั้นๆอีกทีนึงเจอคนจมน้ำจำไว้ว่าตะโกนโยนยื่นเซฟสุดอย่าลงไปเด็ดขาดถ้าเราไม่ได้ฝึกมาขนาดนั้นพอเอาตัวคนไข้ขึ้นมาได้แล้วเช็คเลยหมดสติไหมมีชีพจรไหมถ้ามีก็โอเคเช็ดตัวให้แห้งอบอุ่นวอร์มอะไรกันไปแต่ถ้าไม่มีก็ให้ทำ ABC อย่าไปอุ้มพาดบ่าวิ่งกระแทกทงอย่างนั้นไม่เอานะแทบไม่ได้ช่วยเลยนะก็อย่างที่บอกเนาะตอนคนกลางเนี่ยผมชอบความคอมเมดี้เฮอร์เรอร์ของมันที่แบบลงตัวไม่ได้ตลกโปกฮาจนเกินพอดีและยังมีความน่ากลัวและการที่ตอนนี้เซตคอนดิชันมากับสิ่งที่พูดเอาไว้ก่อนตายเนี่ยว่าจะมาหลอกคนนอนกลางเป็นคนแรกเป็นอะไรที่เล่นกับความรู้สึกคนดูอย่างเราได้ดีมากๆและจะเห็นนะครับว่ามีการพูดถึงหนังเรื่องอื่นอยู่ตลอดด้วยเช่นเรื่องชัตเตอร์ไททานิก The Sixth Sense ถึงตอนจบที่หักมุมของมันอารมณ์ล้อเลียนขนบพวกนั้นน่ะแล้วก็เป็นการสะกิดให้เราคิดว่าเฮ้ยตกลงตอนนี้เนี่ยมันจะจบแบบไหนวะจนสุดท้ายก็เฮ้ยจริงคือตายห่ากันหมดแล้ว
และสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้ชัดจากการดูตอนคนกลางนะครับคือถ้าเราลองมาคิดเนาะมาเทียบผมมองว่าแอเรียภายในเต็นท์เนี่ยมันเปรียบเสมือนคอมฟอร์ตโซนของมนุษย์ไม่ว่าความจริงข้างนอกจะเป็นยังไงเพื่อนจะตายไปแล้วตัวเองจะตายไปแล้วฉันขอกลับเข้ามาในคอมฟอร์ตโซนของฉันก่อนคิดในแง่การเปรียบเปยเนาะทั้งหมดเนี่ยแค่รับรู้คือรู้แหละว่า A ตายแล้วแต่ไม่ได้ยอมรับมันจริงๆถ้าทั้ง3คนลดความกลัวในใจลงก้าวออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองลองมาคุยกับ A หน่อยสิยังไงมันก็เพื่อนน่ะอยู่กันมานานแล้วเรื่องมันก็คงไม่วุ่นวายอีลุงตรงนางขนาดนี้ A ก็คงจะบอกได้ง่ายๆแหละว่าพวกมึงก็ตายแล้วเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างว่าหนังมันก็จะไม่สนุกเนาะอันนี้พูดในเชิงเปรียบเปยก็เหมือนกับชีวิตเราเนี่ยแหละที่ถ้าเรายอมลดความกลัวในใจลงหน่อยกล้าที่จะก้าวออกมาจากเต็นท์หรือคอมฟอร์ตโซนของเราก็จะได้เห็นความจริงอีกหลายๆด้านความเป็นจริงอีกหลายๆมุมมองที่เราเองอาจจะยังไม่เคยได้รับรู้มาก่อนก็ได้ถ้าให้เปรียบในอีกแง่หนึ่งอาจจะหมายถึงเป็นการเอาเกราะอคติที่อยู่ในรูปแบบของเต็นท์เนี่ยออกและยอมรับตัวตนจริงๆที่คนอื่นรีเฟล็กกลับมาให้เราได้เห็นก็มองได้เช่นกันอันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนจะตีความนะครับแล้วแต่คนอีกอย่างคือตอนนี้คนกลางในเรื่องไม่ได้ถูกหลอกเราทุกคนนี่แหละที่เป็นคนกลางแล้วก็ถูกหลอกมาตลอดทั้งเรื่องมาถึงแพร่งสุดท้ายกับตอนเที่ยวบิน224หรือ The Last Flight เปิดมาด้วยพิมพ์ที่โดนปลุกแต่เช้าเลยปลายสายบอกว่าพรุ่งนี้มีไฟล์พิเศษว่ะเขาอยากได้แอร์ชุดเดิมแกจำไอ้ปรินอัลเบิร์ตกับเจ้าหญิงที่เหมาลำมาตอนฮันนีมูนเมื่อตอนต้นปีได้ปะเขามาอีกแล้วนะไปลงภูเก็ตเหมือนเดิมเลยรุ่นพี่ปลายสายก็บอกว่าฉันก็งงแหละว่าทำไมอยากได้แอร์ชุดเดิมวะแต่ครั้งนี้เจ้าหญิงมาคนเดียวด้วยนะเว้ยเห็นเขาลือกันด้วยว่าโดนซ้อมมาชีกำลังจะตกกระป๋องอ่ะเพราะไอ้ปิ้นเนี่ยมันมีใหม่แล้วและกล้องก็ไปโฟกัสที่แหวนของพิมพ์ตอนแรกพิมพ์ก็บอกพรุ่งนี้หนูไม่ว่างอ่ะหาคนมาแทนได้ไหมรุ่นพี่ก็บอกว่าไม่ได้จริงๆทางผู้ใหญ่ก็สั่งมาแล้วก็มีแต่แกที่เคยบินกับเขาพอพิมพ์มาถึงเครื่องเนาะพี่หัวหน้าคนนี้ก็เดินมาหาพิมพ์ก็บอกเอ้าและไอ้ตุ้ยเหรอพี่แกก็บอกว่าพิมพ์ต้องบินคนเดียวแล้วล่ะไอ้เต๋อน้องไอ้ตุ้ยอ่ะมันจมน้ำตายเมื่อคืนที่เชียงใหม่หาคนแทนไม่ได้จริงๆก็คือเรื่องคนกลางนั่นแหละจังหวะนั้นเจ้าหญิงก็เดินมาพอดีมาถึงก็ชำเลืองมองพิมพ์ไป1 แมตช์พอเครื่องขึ้นพิมพ์ก็ทำงานปกติเนาะเดินไปแนะนำตัวแต่เจ้าหญิงเนี่ยนั่งตึงมากไม่หันมามองเลยแม้แต่น้อยพิมพ์ก็เหลือบไปเห็นรูปถ่ายของผู้ชายคนหนึ่งที่น่าจะเป็นปรินซ์อัลเบิร์ตนั่นแหละเหน็บอยู่แล้วก็เห็นแหวนวงหนึ่งที่เจ้าหญิงใส่เป็นวงที่เหมือนกับที่เธอใส่เด๊ะเห็นแบบนั้นเธอก็รีบเดินกลับมาถูสบู่พยายามจะเอาแหวนออกแต่ยังไม่ทันได้ถอดเจ้าหญิงก็กดเรียกพิมพ์ก็เลยถามว่ารับกาแฟหรือชาดีคะถามไป3 รอบถึงจะหันมาบอกว่า Coffee พอเอามาเสิร์ฟชีเจ้าหญิงก็แกล้งปัดกาแฟ6แขนเบิร์นเป็นแผลเลยแล้วก็บอก sorry คือตอนนี้พวกเราก็พอจะเดาได้แล้วว่ายายพิมพ์เนี่ยเป็นเมียน้อยเขาเธอก็เดินเข้ามาเตรียมกาแฟใหม่นึกไปแล้วก็ฉันแขนเอื้อมมือไปถอดส้นสูงมาคนกาแฟแล้วก็เอาไปเสิร์ฟซีนนี้ผมชอบมากเลยนะเป็นจริตที่แบบมันเผ็ดอ่ะมันเข็ดฟันดีอะไรอย่างเงี้ย ก็พอเอามาเสิร์ฟเจ้าหญิงไม่กินแล้วก็หันไปถามว่าแขนเนี่ยเป็นไงบ้างฉันเห็นเธอใส่แหวนวงหนึ่งด้วยถอดออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมด้วยความขัดไม่ได้พิมพ์ก็เลยถอดให้ดูก็คือวงเดียวกับที่เจ้าหญิงใส่นั่นแหละและนางก็บอกว่าในประเทศฉันเนี่ยถ้าผู้หญิงคนไหนแอบไปเป็นชู้กับผู้ชายที่แต่งงานแล้วเธอรู้ไหมว่าบทลงโทษมันคืออะไรเธอคนนั้นจะโดนแก้ผ้าต่อหน้าสาธารณชนถูกชาวบ้านรุมปาหินใส่จนตายและก่อนที่นางคนนั้นจะตายนางจะต้องคุกเข่าอ้อนวอนขออภัยโทษต่อภรรยาของชายผู้นั้นคือสายตาก็จ้องเขม่งมาที่พิมพ์เลยอารมณ์แบบมึงไม่รอดแน่แล้วก็ยื่นแหวนให้พิมพ์กำลังจะเอื้อมไปหยิบชี้เจ้าหญิงก็แกล้งทำตกแล้วก็เหยียบไว้แต่สักพักก็ปล่อยแล้วก็มองด้วยสายตาแบบแค้นฉันแค้นพอมาทางนี้ก็แค้นไม่แพ้กันโยนแก้วกาแฟใส่อ่างแก้วแตกเพลงพอถึงเวลาลันช์ชีพิมพ์ก็ยกมาให้แต่เจ้าหญิงเนี่ยบอกไม่กิน How about your food ข้าวเธอล่ะฉันจะกินข้าวเธอพิมพ์ด้วยความที่ขัดไม่ได้และแน่นอนเธอเป็นแอร์เธอรู้อยู่แล้วว่าเจ้าหญิงแพ้กุ้งแต่แบบจะทำไงอะอยากกินก็กินวะเธอก็เลยเอากุ้งออก4 ตัวด้วยความไม่อยากมีปัญหาเนาะแล้วก็ไปเสิร์ฟเจ้าหญิงก็กินไปแต่หารู้ไหมว่าถึงจะเอาออกแน่นอน allergic reaction ก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ๆเจ้าหญิงไอหนักขึ้นเรื่อยๆวิ่งไปเข้าห้องน้ำพิมพ์อยู่ตรงนั้นก็เหลือบไปเห็นรูปที่เจ้าหญิงพกมาด้วยเป็นรูปปรินซ์อัลเบิร์ตกับเธอที่แอบมีสัมพันธ์กันสักพักเจ้าหญิงก็กลับมาคือไอจนเส้นเลือดฝอยในตาแตกหน้าแดงผื่นเต็มแบบสภาพอย่างกับผีพอเครื่องลงก็มีพยาบาลมีอะไรมารับพร้อมกับหันมามองทิ้งท้าย1 แมตช์22 ชั่วโมงต่อมาก็มีข่าวการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิง
แพทย์ยังสรุปสาเหตุการตายไม่ได้ทางประเทศต้นทางเนี่ยเรียกร้องให้ส่งพระศพกลับภายใน15ชั่วโมงนั่นทำให้พิมพ์ต้องดูแลพระศพตลอดการเดินทางและโดยที่นางเป็นกษัตริย์เลยไม่สามารถโหลดพระศพลงใต้เครื่องได้ก็เลยเอามานั่งพันผ้าแบบนี้เลยทางเครื่องมีกัปตัน2คนแล้วก็มีแอร์1คนคือพิมพ์แล้วก็พระศพก็เป็นจุดเริ่มต้นของการหลอกหลอนของเจ้าหญิงบนเครื่องผมขอไม่เล่ารายละเอียดผีหลอกแล้วกันแต่ซีนที่ผมชอบที่สุดเนี่ยและเป็นซีนเดียวกับที่พี่โอบอกว่าถ่ายยากสุดด้วยนะคือตอนที่ศพไหลคือตอนถ่ายมันเป็นพื้นปกติและเขาต้องเหมือนดึงศพแล้วก็ใช้มุมกล้องช่วยเอาว่ามันไหลมันเอียงคือไหลมาได้แบบน่ากลัวมากแล้วพอมาถึงผมก็มันหลุดกระจุยออกมาแบบนี้เป็นจังหวะที่แบบอีกซีนที่ผมชอบก็คือตอนที่พิมพ์เดินมาแล้วปรากฏว่าศพหายไปแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าขอหยาบนิดนึงนะชิบหายแล้วในใจฉันแบบอีเหี้ยและเสียงอ้วกก็ลอยมาตามลมเดินไปก็ไปเจอกองผ้าห่อศพคือแบบว่าสุดๆชีพิมพ์ก็โดนคอมโบเซตอยู่ในนั้นนั่นแหละจนตอนจบถึงที่หมายคนของประเทศต้นทางเนี่ยก็ขึ้นมารับพระศพปรากฏว่าเจอพิมพ์ที่ก้มกราบเท้าอยู่แต่หัวเนี่ยบิดไปอีกทางแบบที่เจ้าหญิงเล่าให้ฟังเรื่องการลงโทษคนที่คบชู้เป็น visual ending scene ที่หลอนแล้วก็ติดตามากๆอย่างที่ผมบอกนะผมชอบตอนนี้ที่สุดโอเคมันอาจจะมีบางอย่างที่ถ้าเรามาคิดตามจริงมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เช่นพระศพบนเครื่องไม่มีคนของสำนักพระราชวังอยู่เลยแม้แต่คนเดียวไว้ใจให้เอกชนดูแลพระศพขนาดนั้นเลยหรือถ้าเรามาลองคิดดูเจ้าหญิงอาจจะสั่งไว้ว่าฉันจะเสด็จมาภูเก็ตคนเดียวก็ได้ขากลับเลยไม่มีคนจากสำนักมาก็อาจจะเป็นไปได้ก็มันเป็นหนังส่วนตัวผมพอเข้าใจได้เพราะความกดดันบรรยากาศความน่ากลัวของมันเนี่ยมันกลบไอ้จุดเหล่านั้นหมดเลยผมเลยไม่ได้ติดใจอะไรมาคิดต่อเลยกลายเป็นตอนที่ชอบที่สุดสำหรับผมทีนี้มาชวนดูสิ่งนี้นิดนึงสิ่งที่เจ้าหญิงเป็นคือการแพ้กุ้งแต่ในหนังเนี่ยไม่ได้บอกเราเนาะว่าสาเหตุการตายจริงๆมาจากอะไรมีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าการที่เราแพ้อาหารเนี่ยสามารถทำให้เราตายได้ไหมก็บอกเลยว่าได้ถ้ากินอาหารและแพ้ทั่วๆไปเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น hypersensitivity reaction ซึ่งมันจะมี4แบบตามนี้เลยผมขอไม่เจาะรายละเอียดแล้วกันอันตัวสารที่เราอินเทคเข้าร่างกายไปแล้วเกิดการแพ้เราจะเรียกว่าเป็นอัลเลอร์เจนเอาในเรื่องเนาะแพ้กุ้งพออัลเลอร์เจนมันเข้าไปหรือสิ่งที่เราแพ้ถูกรับเข้าไปในร่างกายเราก็จะสร้างแอนติบอดีชนิดหนึ่งขึ้นมาเกิดโปรเซสต่างๆนานามากมายมีทั้งโปรเซสการรับอัลเลอร์เจนครั้งแรกเซลล์นั้นสร้างนี่เซลล์นี่สร้างนั่นครั้งที่2มันก็จะต่างออกไปบลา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 ไปแต่สิ่งหนึ่งที่เวลาเกิดรีแอคชั่นการแพ้เหล่านี้เซลล์เราจะหลั่งสารมามากมายเลยหนึ่งในนั้นคือฮิสตามีนที่มาทำให้เกิดอาการบวมแดงแล้วก็คันจะเห็นว่ายาแก้แพ้พวก CPM อะไรพวกนี้กลุ่มยามันจะชื่อแอนตี้ฮิสตามีนแอนไทคือการต้านยับยั้งก็เป็นยากลุ่มที่ต้านฤทธิ์ของฮิสตามีนนั่นเองและถ้าแพ้หนักๆมันก็จะ develop กลายเป็นอนาฟิลักซิสคือการแพ้รุนแรงหลักๆเลยอาการของอนาฟิลักซิสคือหลอดลมจะตีบทำให้หายใจลำบากแล้วก็จะเกิดหลอดเลือดขยายมี permeability เพิ่มขึ้น permeability ว่าง่ายๆมันคือความสามารถในการที่ของเหลวในหลอดเลือดมันผ่านออกมานอกหลอดเลือดนั่นเองถ้ามันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันผ่านออกมาเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ฟลูอิดต่างๆในหลอดเลือดมันก็จะถูกโฮเอาไว้ในหลอดเลือดไม่ได้ไหลออกมาหมดทำให้ BP ดรอปความดันตกแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดทางแก้คือปักอะดรีนาลีนส่วนใหญ่ก็ปักเข้ามัสเซิลตรงต้นขาเนาะหลายคนน่าจะเคยเห็นซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาจะมี EP Pen เป็นปากกาที่แบบฟิกโดสมาแล้วพอเกิดอาการปุ๊บก็เอามาปักได้เลยแล้วค่อยรีบไปโรงพยาบาลและถ้าคนที่ไม่มี EP Pen ล่ะเกิดอาการระดับนี้ทำยังไงไปโรงพยาบาลโลดไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นไปโรงพยาบาลเลยจะมีหรือไม่มีปลายทางคือโรงพยาบาลถ้าอยู่ๆกินอะไรหรือรับสารอะไรเข้าร่างกายแล้วผื่นขึ้นคันเริ่มหายใจไม่ออกเวียนหัวขึ้นไส้อาเจียนไปโรงพยาบาลทันทีอย่ารอและอย่างในหนังเนี่ยอันสปาเกตตี้กุ้งหรือพาสต้ากุ้งนะเขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละ คือแค่คีบกุ้งออกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคนกินจะไม่แพ้เพราะว่าตอนปรุงหรือตอนทำมันอาจจะมีสารอะไรจากกุ้งที่เคลือบเส้นเหล่านั้นอยู่แล้วซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าแพ้อะไรในกุ้งอย่างตัวผมเองเนี่ยผมแพ้หอยตอนสมัยม.ปลายไม่มีความรู้แม่ซื้อแกงหอยสับปะรดสักอย่างมาตอนนั้นรู้อยู่แล้วว่าตัวเองแพ้ก็เลยแบบกินแต่สับปะรดมันคงไม่เป็นไรมั้งปรากฏกินไปหายใจไม่ออกจ้าไปโรงพยาบาลตอนตี 3โดนปักอะดรีนาลีนเข้าขาไป1 แมตช์ก็ที่พูดอยากให้ทุกคนสังเกตตัวเองดีๆเพราะการแพ้อาหารมันเป็นความเสี่ยงที่อาจถึงแก่ชีวิตได้ทีนี้มาถึงสิ่งที่คนสงสัยมากที่สุดการขนส่งศพทางอากาศเนี่ยมันยังไงอันนี้อ้างอิงข้อมูลจากไกด์ไลน์ของ International Air Transport Association นะครับหรือสมาคมขนส่งสินค้าทางอากาศระหว่างประเทศมันก็เป็นองค์กรระหว่างประเทศเนาะที่ส่งเสริมทางด้านการขนส่งทางอากาศซึ่ง Human Body เนี่ยการส่งร่างผู้เสียชีวิตมันก็จะต้องล้อไปกับ WHO ด้วยพอมีเรื่องของสุขอนามัยเข้ามาเกี่ยว
เรามาดูภาพใหญ่ก่อนสินค้าที่ส่งทางอากาศระหว่างประเทศหลักๆมี7อย่างคือสินค้าทั่วไปสินค้าเน่าเสียง่ายสินค้าอันตรายสินค้ามีค่าสัตว์มีชีวิตการส่งสินค้าแบบด่วนพิเศษและอันสุดท้าย human remain หรือการขนส่งศพก็จะมีทั้งที่แบบเป็นเท่ากระดูกหรือเป็นแบบร่างกายเป็นร่างมนุษย์ที่ยังไม่ได้เผาโดยหลักใหญ่แล้วคือห้ามมี body fluid leakage ห้ามมีอะไรที่เป็นสารคัดหลั่งจากร่างกายศพออกมาด้านนอกบริเวณเด็ดขาดต้องนำ dead body เหล่านั้นร่างกายเหล่านั้นซีลให้เรียบร้อยต้องปิดสนิทแบบสนิทแล้วก็พันด้วยวัสดุคือผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรเนาะแต่หลายชั้นมากถึงมากที่สุดแล้วก็ปิดท้ายด้วยกล่องอาจจะเป็นกล่องเหล็กกล่องกระดาษหรืออาจจะเป็นการซีลอะไรก็ได้ปิดท้ายไปและทีนี้ข้างนอกสุดมันจะมีเขียนตัวหนังสือใหญ่ๆว่า human remain ก็เป็นอันรู้กันว่านี่คือร่างมนุษย์แล้วเขาก็จะโหลดเก็บไว้ใต้เครื่องซึ่งผมคิดว่ามันก็คงมีการจัดโซนแยกโซนเป็นสัดเป็นส่วนเป็น area ไปแหละแต่ละสายการบินเขาก็จะมี work instruction ที่ต่างกันไปเนาะบอกตามตรงว่าพยายามคุยหาข้อมูลละแต่ไม่เจอเลยที่มันแบบละเอียดอะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างอะไรยังไงไม่เจอจริงๆได้มาแค่ประมาณนี้ส่วนเรื่องพัดศพของกษัตริย์เนี่ยอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ไม่เจอเลยหาข้อมูลไม่ได้เลยที่แบบน่าเชื่อถือก็เข้าใจได้เนาะเพราะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง specific ซึ่งราชสำนักแต่ละประเทศเขาก็คงมีวิธีปฏิบัติต่างกันออกไปแหละก็คงมีวิธีการพิธีการอะไรอีกรายละเอียดยิบย่อยต่างกันไปก็ถ้าใครเป็นแอร์เป็นสจ๊วตหรือทำงานสายการบินสามารถเม้นแชร์เสริมตรงนี้กันได้นะครับทีนี้เราลองมามองดีๆเที่ยวบิน224เนี่ยสะท้อนให้เราได้เห็นในแง่มุมไหนได้บ้างแน่นอนมันพูดถึงการผิดศีลธรรมโดยเฉพาะการยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของแล้วเอาจริงๆหนังไม่ได้บอกเราเนาะว่าพิมพ์เนี่ยรู้เรื่องตื้นลึกหนาบางมากเท่าไหร่ที่ไปเป็นชู้ยอมไปคบกับอัลเบิร์ตเนี่ยทำไปเพราะว่าโดนหลอกหรือเพราะอะไรหรือแค่คุยสนุกไม่กี่วันมีเหตุผลความจำเป็นยังไงอะไรที่ทำให้เธอต้องทำแบบนั้นหรือว่าเธอตั้งใจด้วยตัวเองล้วนๆก็ไม่มีใครรู้ได้แต่เรื่องที่ทำให้เจ้าหญิงเสียชีวิตเนี่ยแน่นอนว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเนาะซึ่งบทสรุปของการกระทำที่ผิดศีลธรรมนี้ของเธอก็คือสิ่งนี้คือไม่ว่าเธอจะมีเหตุผลมากมายขนาดไหนถึงสิ่งที่ได้ทำลงไปจากสายตาของคนที่มองมาแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละทั้งหน้าเวทนาถูกชี้เป้าว่ายังไงเธอก็ผิดคนที่ถูกต้องและอยู่สูงกว่านั้นคือเจ้าหญิงโซเฟียเป็นตัวสะท้อนเรื่องของศีลธรรมได้ค่อนข้างชัดเจนอย่างตัวเครื่องบินเนี่ยปกติเราจะมองว่าเป็นการสื่อถึงอิสระแล้วก็การเดินทางเนาะแต่กับพิมพ์ในตอนนี้มันคือคุกดีๆนี่เองที่ขังให้เธอต้องอยู่เผชิญหน้ากับความผิดบาปรวมไปถึงความรู้สึกผิดที่เธอได้ก่อลงไปทั้งเรื่องที่เป็นชู้และเรื่องที่เธอเองก็อาจจะเป็นต้นเหตุให้เจ้าหญิงเสียชีวิตเห็นได้จากสีหน้าตอนขึ้นเครื่องมานะครับที่เดินมาแล้วก็เห็นประสบเจ้าหญิงพิมพ์เองก็คงรู้สึกผิดไม่น้อยแต่นั่นก็สายเกินไปแล้วเพราะพิมพ์ก็ได้รับบทลงโทษในแบบที่เจ้าหญิงพึงกระทำต่อเธอคือการก้มกราบแทบเท้าขอขมาตัวเองสุดท้าย4แพร่งเนี่ยผมยังคงมองว่ามันเป็นฮอร์เรอร์เรื่องหนึ่งที่ the best ของบ้านเราเลยทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นระทึกสยองน่าขนลุกมีความคอมเมดี้ตลกแบบไม่มากเกินไปดูแล้วได้หลายรสชาติกลมกล่อมมากๆซึ่งผมเชียร์สุดๆอยากให้ GDS เนี่ยทำอีกแต่อยากให้แบบขอโหดๆน่ากลัวแบบเฮอร์เรอร์เพียวๆไม่มีคอมเมดี้มีอะไรมาปนเยอะอยากดูมากๆเคยอ่านโพสต์ของ GDS ตอนครบรอบ13 ปี4แพร่งถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่โอบอกว่ามีแพลนจะทำเหมือนกันถ้าคนสนใจเยอะเป็น3แพร่งคืออ่านแล้วแบบหุยอยากดูดันเลยส่วนตัวผมชอบมากๆผมให้หนังผีของ GDS เนี่ยเป็นที่สุดของประเทศไทยเลยนะแทบทุกเรื่องเลยติ่งมากอะ ก็จะปีใหม่แล้วคลิปนี้เป็นคลิปก่อนสุดท้ายของปีนี้มีใครเป็นเหมือนกันไหมคือผมเนี่ยไม่รู้พออายุเยอะขึ้นหรือเปล่าผมอยู่ในจุดที่ไม่ได้อินอะไรกับเทศกาลเป็นอย่างนี้มาเกือบ 5-6 ปีแล้วทุกงานเทศกาลจะปีใหม่จะสงกรานต์จะลอยกระทงนู่นนั่นนี่ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านอยู่กับครอบครัวอยู่แค่นี้มีความสุขแล้วรู้สึกตัวเองเริ่มแก่ อีกอย่างคือเบื่อเวลาที่มันแบบต้องไปแย่งเที่ยวแย่งกินกับคนอื่นอะตอนเทศกาลคือเคยหลุดไปเที่ยวเหมือนกันแล้วมันทรมานมากสัญญากับตัวเองเลยว่าจะไม่ไปอะไรแบบนี้อีกแล้วคนเยอะมหาศาลสุดๆและก่อนจากการคลิปนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามผมจะเรื่องอะไรก็ได้เรื่องทำคลิปเรื่องนู่นเรื่องนี้ถามได้หมดเมนทิ้งเอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะหยิบเอามาตอบอย่าถามเรื่องเงินพอเพราะฉันก็ไม่มี ก็สำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อๆไปอยากให้ผมมาเจาะเดี๋ยวขอขอบคุณก่อนขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องนี้ตอนนี้10,000 ซับแล้วดีใจมากๆบอกตามตรงว่าไม่คิดว่ามันจะเร็วสำหรับผมมันเร็วมากนะคือตอนแรกเนี่ยคิดไว้ว่าสิ้นปีนี้อาจจะเต็มที่สัก 5,000 ซับแบบปาฏิหาริย์น่ะแต่นี่10,000 ซับก็คือเกินความคาดหวังของตัวเองไปมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่สนับสนุนที่ให้กำลังใจ
คลิกเข้ามาดูคลิปของช่องเรากดไลค์กดแชร์มาเม้นกันคุยกันก็ขอเป็นคอมมูนเล็กๆแล้วกันเนาะเป็นพื้นที่ปลอดภัยพูดงี้ได้ไหม เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนแกอยากจะพูดแกอยากจะคุยคอมเมนต์เรื่องคลิปเรื่องอะไรก็เม้นมาเถอะบอกตรงๆว่าฉันอ่านหมดฉันเป็นพวกบ้าคอมเมนต์ชอบอ่านก็สำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อๆไปอยากให้ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย